สวัสดีครับพบกับตามใจคลิปอีกแล้วครับวันนี้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เจอกันนะครับเราได้ทำการสอนการใช้อินดิเคเตอร์บนโปรแกรม MT5 นะครับวันนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราจะมาสอนวิธีการหาอินดิเคเตอร์ของ MT5 มาใช้ฟรีๆนะครับฟรีเลยนะครับงานนี้ฟรีนะครับฟรีโอเคเนื่องจากอินดิเคเตอร์ที่แถมมาจากโปรแกรมนะครับก็อาจจะเป็น default นะครับเราบางคนอาจจะปรับแต่งไม่ถนัดไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็มันจะมีในส่วนของอินดิเคเตอร์ฟรีๆนะครับที่มีผู้ใช้ปรับแต่งเรียบร้อยนะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะครับหลายแพทเทิร์นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บนะครับ mqlfight.com นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้าไปดูเลยนะครับแล้วทำตามตัวอย่างนะครับโอเคอันดับแรกครับเปิดมาก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับโอเคโอ้ไม่รีรอครับเราไปกดที่ Market นะครับกดที่ Market นะครับกดเข้าไป1ครั้งที่ Market นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆเป็นรูปอะไรเยอะแยะรายการนะครับก็จะมีพวกIndicator EA Utility Script อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์นะครับตัวนี้จะเป็น Center Market ของนักเทรด Forex นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม MT4 นะครับหรือ MT5 นะครับตรงนี้เราจะมาดูในส่วนของ MT5 นะครับโอเคให้เรากดเข้าไปที่นะครับฝั่งดูตรงเมาส์นะครับให้ดูกดที่ Indicator นะครับกด Indicator 1ครั้งครับนี่ของ MT5 นะครับดูด้วยครับเป็นMT5 นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นรายการโผล่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันเป็นอินดิเคเตอร์หลากหลายเลยนะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแต่หน้าแรกตรงนี้มันก็จะผสมกันไปมันจะเป็นหน้าแรกให้เรากดไปที่ฟรีครับตรงนี้ครับฟรีจริงๆครับไม่มีข้อผูกมัดนะครับสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ตลอดนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับเราลบโปรแกรม MT5 หรือจะติดตั้งเครื่องใหม่ MT5 ที่เครื่องใหม่เราก็สามารถเข้ามาโหลดได้เหมือนเดิมนะครับโดยไม่จำเป็นต้องมี Account นะครับสามารถโหลดได้เลยตรงนี้นะครับโอเคเมื่อกดมาที่ฟรีแล้วมันก็จะโชว์รายการนะครับเป็นฟรีนะครับฟรีก็จะมีเรื่องรูปแบบอะไรตรงนี้ Recognizer Trading MACD CCI นะครับก็เยอะนะครับมีเยอะแยะเลย HMA นะครับ Renko Chart พวกนี้ครับ Harmonic นะครับ Harmonic Butterfly อะไรอย่างเงี้ยครับ RSI อย่างเงี้ยครับโอเคครับมันก็มีเยอะครับทีนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างดาวน์โหลดแล้วไปลองเทสใช้งานดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรจริงๆมันก็มีเยอะนะครับมันมีอยู่ประมาณ9หน้านะครับมีอยู่9หน้าเราก็ต้องลองคลิกดูครับลองเลื่อนไปดูว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับมันก็จะมีหลายอย่างสามารถกดไปดูก่อนได้นะมันจะมีรูปบางอันมันจะมีวิดีโอให้เราดูด้วยว่ากราฟมันทำงานยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราทดสอบไปดูในส่วนของตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันครับ Sniper MACD นะครับตัวนี้เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูครับให้เรากดเข้าไปที่ Sniper MACD นะครับเข้ามาก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าสำหรับคนที่เข้ามาลงนะครับว่าไออินดิเคเตอร์นี้มันทำอะไรได้มั่งนะครับเป็นประมาณนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างนะครับในตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราเอาอินดิเคเตอร์มาใส่มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับจุดเข้าออเดอร์อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันก็จะมีบอกนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเป็นของเราเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทดสอบดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดให้กดที่ตรงนี้ครับดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดกด1ครั้งครับมันจะเด้งขึ้นมาป๊อปอัพ Have you install Meta Trader 5นะครับคือเขาถามว่าคุณมี MT5 หรือยังนะครับถ้าปกติเราก็ติดตั้งไปแล้วล่ะก็ตอบว่าเยสนะครับเยสแล้วก็กดตรงนี้นะครับกด1ครั้งครับมันจะเด้งมาอีกครั้งหนึ่งครับถามว่าเปิด Meta Trader 5 Client Terminal ไหมก็กดเปิดนะครับ1ครั้งครับมันจะเด้งมาที่ MT5 ของเราแล้วมันจะเด้งมาที่ตรงนี้ครับเนี่ยครับกำลังดาวน์โหลดนะครับ
การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับติดตั้งไม่นานนะครับแป๊บเดียวไฟล์เล็กๆนะครับไฟล์ไม่ใหญ่แล้วเราก็จะเจอนะครับตรงนี้อยู่ที่ Market นะครับตรงนี้นะครับที่ Market นะครับถ้าหาไม่เจอก็สมมติถ้าหาไม่เจอนะสมมติเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ดับเบิลคลิกที่ Indicator นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาในส่วนของ Market นะครับ Market จากนั้นก็คลิกที่ Sniper MACD ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับลากมาวิธีการใส่ก็เหมือนเดิมครับตามคลิปที่แล้วนะครับลากมาใส่เลยครับปุ๊บตรงนี้ครับเราจะปรับเปลี่ยนค่าไหมถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องสีจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเอาตาม default ก็กดโอเคเลยครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันซ้อนกันเดี๋ยวผมเอาของเดิมออกก่อนประมาณนี้นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับถ้าจะใหญ่เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ๆหน่อยประมาณนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็นะครับตามอินดิเคเตอร์เข้าใจว่าเขียวน่าจะให้บายนะครับเขียวน่าจะให้บายนะครับส่วนแดงก็น่าจะให้เซลล์ลงมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราต้องดูควบคู่ไปว่ากราฟตอนนี้มันเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงอย่างกราฟตรงนี้กราฟบิตคอยนะครับตอนนี้คือมันเทรนขึ้นไงมันไม่ควรที่จะมาเซลล์นะครับถึงว่ามันแดงก็จริงครับจริงๆวิธีการเข้าจริงๆไอตัวแดงเนี่ยแดงๆนี่มันผมว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันบอกให้เราเตรียมเข้านะอีกไม้หนึ่งเพราะมันเป็นเทรนขึ้นมันบอกให้เราเตรียมเข้าอีกไม้หนึ่งคือถ้าเกิดไทม์เฟรมใหญ่มันไม่มีทางที่ว่าจะแบบจะลงพึบมาทีเดียวนะฮะมันก็ยากนะครับยกเว้นมีข่าวหรือมีอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นตามแพทเทิร์นมันตามเป็นเทรนมันจะไม่ได้ลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีย่อตัวอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เราเข้าไม้หนึ่งไปแล้วเนี่ยเข้าไม้หนึ่งไปแล้วนะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้เราเข้าไม้หนึ่งตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาเตรียมขายตรงนี้ไม้แรกซึ่งเราเห็นมันเป็นเทรนขึ้นเมื่อตัวนี้บอกว่ามันแดงแต่เราไม่เซลล์ไงมันเป็นเทรนขึ้นเราก็มารอจังหวะตรงนี้ที่มันแวบเนี่ยที่มันแวบมาจะเป็นสีเขียวนะครับมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับประมาณช่วงนี้ปุ๊บนี่ช่วงนี้เราก็เข้าอีกไม้หนึ่งไปเข้าอีกไม้หนึ่งตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับมันก็ขึ้นไปถึงนี่เลยนะครับก็ขายช่วงนี้หรือจะขายช่วงนี้ก็ได้ช่วงนี้ขายช่วงนี้ก็ได้เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันเปลี่ยนสีแดงจากนี่ไปนี่ก็ได้หลายตังค์นะครับขึ้นอยู่กับล็อตที่เราลงด้วยนะครับประมาณนี้อันนี้คืออินดิเคเตอร์ทดลองนะครับฟรีนะครับย้ำว่าฟรีไม่มีแบบว่าหมดอายุ30วัน15วันไม่ใช่นะครับฟรีก็คือฟรีครับยกเว้นแต่เราไปเช่าเขานะครับแต่มันก็จะมีตัวขายนะครับตัวที่ขายนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะฮะอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูอันตัวที่ขายนะครับใครสนใจซื้อก็ซื้อได้นะครับอย่างตัวที่ขายนะครับเดี๋ยวดูที่ Cap Channel นะครับกดดูตัวอย่างนะครับจะเป็นอย่างนี้ตัวที่ขายนะครับนี่ยกตัวอย่างเลยอันนี้เขาจะขายอยู่ที่$30นะครับ$30ประมาณ900ถึงเกือบพันนะครับหรือว่าจะโหลดเดโมไม่สามารถเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาใช้เทรดได้นะครับเหมือนแค่ประมาณว่าแบ็กเทสนะครับมาแค่แบ็กเทสเฉยแบ็กเทสว่าอินดิเคเตอร์ตรงนี้มันทำงานยังไงนะฮะโอเคนะครับเมื่อเราซื้อนะครับสมมติถ้าเราซื้อนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยตามที่รูปเขาเลยอย่างตรงนี้มันจะเป็นชันแนลคล้ายๆ ATR นะครับคือถ้าชนเส้นบนมันก็จะต้องลงมาชนเส้นล่างก็จะต้องขึ้นไปตามน้ำเขาเลยครับตามตรงนี้เลยนะครับตามที่เขาลงไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวเสียตังค์นะครับส่วนตัวฟรีกลับมาที่ตัวฟรีเหมือนเดิมครับมันก็มีให้เลือกเยอะแยะครับเราก็ลองเลือกโหลดดูว่าจะเอาตัวไหนหรือเราจะเลือกโหลดตัวที่เป็นกราฟเทรนก็ให้คลิกตรงนี้ครับ Indicator Type นะครับรูปแบบที่เราจะโหลดให้คลิก1ครั้งครับที่เทรนแล้วก็ไฟล์นะครับมันก็จะโชว์เฉพาะอินดิเคเตอร์ที่เป็นเทรนนะครับอย่างตัวนี้นะครับ follow trend line นะครับอย่างนี้นะครับง่ายๆหน่อยนะดูง่ายเลยครับตัวนี้เขียวก็แค่บายไปเป็นเทรนขึ้นแดงก็แค่เซลล์นะครับลงมาอย่างนี้เขียวก็ขึ้นต่ออย่างนี้นะครับประมาณนี้ครับก็เวิร์กอยู่นะตัวนี้ลองเอาไปโหลดใช้ดูนะครับก็พอได้แต่ดูไทม์เฟรมใหญ่ๆหน่อยสัก1ชั่วโมงขึ้นครับมันจะค่อนข้างเวิร์กนะครับถามว่ากราฟรีเพนต์ไหมผมว่ามันต้องรีเพนต์แหละแต่ถ้าเกิดไทม์เฟรมใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัวร์กว่าไทม์เฟรมเล็ก
มันจะปลอดภัยกว่านะครับโอเคหรือเราจะเลือกดาวน์โหลดตามความยังไงเขาเรียกว่าติดดาวมันจะมีคนติดดาวไว้5 ดาว4 ดาว3 ดาวเรียงลำดับดาวก็ได้ให้เราเลือกตรงเนี่ยครับ at least 4 star ครับ at least 4 star ก็คือมากกว่า4 ดาวขึ้นไปคลิก1 ครั้งนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดไฟล์มันก็จะโชว์เฉพาะอินดิเคเตอร์ที่แบบเหมือนเพลงเหมือนเพลงเราฟังเพลงแล้วมีคนมาดูเยอะอะไรประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันนะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็คนใช้เยอะแล้วเขาก็ให้ดาวนะครับให้ดาวติดดาวว่าตรงเนี้ยดีนะให้กี่ดาวให้อะไรเงี้ยเหมือนเราซื้อสินค้าแล้วก็รีวิวสินค้านั่นแหละประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีหลายรูปแบบฟิโบนัชชีเทรนไลน์อะไรพวกเนี้ยมีหมดเลยครับตรงนี้ผสมกันไปนะครับก็ลองเลือกใช้เลือกโหลดดูนะครับตรงนี้ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีหรือใครอยากซื้ออุดหนุนก็ลองดูนะครับมันก็จะมีหลายราคานะครับหลายดอลลาร์นะครับประมาณนี้นะครับก็นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับตัวอินดิเคเตอร์ฟรีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีตีเทรนไลน์นะครับตีเทรนไลน์ว่าตียังไงให้รู้เป็นเทรนขึ้นเทรนลงจะปิดออเดอร์ตอนไหนจะเตรียมเข้าออเดอร์ใหม่ตอนไหนอะไรอย่างนี้นะครับโอเควันนี้ก็ตามใจคลิปก็ขอจบการแนะนำนะครับวิธีการดาวน์โหลดอินดิเคเตอร์ MT5 แบบฟรีๆนะครับไปใช้แบบฟรีๆเลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเควันนี้สวัสดีครับ